าฟังนิทานกันแล้วเจ้าช้างตัวใหญ่อาศัยอยู่ในป่าจุ๋มจิ๋มมันได้เกิดความโอหังขึ้นมาว่ามันนั้นเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่มากที่สุดแข็งแรงที่สุดต้องการที่จะแสดงพละกำลังให้สัตว์ทั้งหลายได้เห็นมันจึงได้เดินกระทืบเท้าแรงๆไปจนทั่วทั้งป่าต้นหญ้าดอกไม้และสัตว์ตัวเล็กๆทั้งหลายต่างเดือดร้อนกันไปตามๆกันช้างได้กระทืบสัตว์ตัวเล็กๆเสียชีวิตได้เหยียบหางของกระต่ายเหยียบเมล็ดข้าวโพดขยี้ดอกไม้จนแหลกลานกระทืบพื้นดินจนยุบฉันว่านะอย่างนี้ไม่ไหวอ่ะเราต้องหยุดความบากลำของเจ้าช้างตัวนี้ให้ได้เลยแพะงูและหนูได้มาปรึกษากันเจ้าแพะนั้นได้พูดขึ้นก่อนว่าใช่เราต้องหยุดเขาให้ได้แต่เธอน่ะทำอะไรไม่ได้หรอกนะหนูเจ้างูได้เห็นด้วยใช่แล้วเธอทำอะไรไม่ได้หรอกนะยะเธอน่ะตัวแค่นี้หนูอย่างเธอจะไปทำอะไรได้มากมายล่ะเจ้าหนูนั้นไม่ได้ต่อว่าอะไรต่อมันได้นั่งมองไปที่บนหญ้าและนั่งฟังแผนของแพะฉันจะทำให้เขากลัวแล้วก็หนีไปดีไหมล่ะฉันน่ะจะทำให้ช้างกลัวหัวหดเลยทีเดียวเขาจะต้องวิ่งหนีสุดฝีเท้าคอยดูสิแพะได้วางแผนแล้วเจ้าแพะนั้นก็ได้หากระดองเต่ามาอันนึงแล้วแขวนไว้บนกิ่งไม้เตี้ยและได้ใช้เขาขวิดให้เสียงดังนี่คือกลองมหาวินาศช้างจะต้องวิ่งหนีแน่ๆเดี๋ยวฉันน่ะจะตีมันด้วยเขานี่ให้เสียงดังๆแล้วเจ้าช้างจะต้องวิ่งหางจุกตูดแพ้ได้ว่าเสียงช้างจอมพลังได้กระทืบเท้าอย่างดังจนก้องทั้งป่ามาแต่ไกลและใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแพ้ได้ตั้งท่าจะกระโดดใช้เท้ากระแทกกระดองเต่าให้เป็นเสียงก้องแกงนี่ไงล่ะดังไหม เสียงดังจนช้างต้องกลัวกลองมหาวินาศของฉันนะสิแพะได้ร้องแบะแบะอย่างโอ้อวดแต่ช้างกลับได้เอ่ยขึ้นว่าเสียงอะไรน่ารำคาญจังเลยเนี่ยช้างได้ใช้งวงคว้ากระดองเต่าและตีไปที่หัวของแพะอย่างจังแล้วก็เดินกระทืบเท้าต่อไปอีกอีกแล้วเจ้าหนูนั้นไม่ได้พูดอะไรเลยแต่เขากลับคิดว่าสงสารเจ้าแพะคงจะเจ็บหัวพี่เลิกเลยล่ะแล้วเจ้าหนูก็ได้นั่งลงบนพื้นหญ้าได้ฟังแผนของงูต่อฉันเนี่ยนะจะใช้ตัวทำเป็นเชือกไปม้วนจับช้างแล้วฉันก็จะจับช้างด้วยตัวของฉันและพันไปที่ขาช้างเอาไว้ไม่ปล่อยให้มันไปไหนได้เลยล่ะจนกว่าเขาเนี่ยจะสัญญาว่าเขาน่ะจะเดินเบาๆเหมือนเดิมหรือว่ายิ่งกว่าเดิมดีไหมแผนฉันดีไหมช้างเอาอ่ะดีนะไม่นานเจ้าช้างนั้นก็ได้เดินผ่านมางูที่ซ่อนอยู่ในพงหญ้าเมื่อเจ้าช้างมายืนข้างที่ต้นไม้ใหญ่พอค่ำแล้วช้างก็ได้เหนื่อยอ่อนและนอนหงายหมายที่จะหลับสบายสักงีบช้างนั้นไม่จำเป็นที่จะล้มตัวลงนอนหรอกมันนั้นยืนหลับก็ได้เจ้างูได้โผล่ออกมาจากพงหญ้าคลานขึ้นไปและพันตัวเองกับต้นไม้เอาไว้แล้วมัดไปที่ขาของช้างจนหัวกับหางของมันนั้นชนกันมันได้กัดปลายหางของตัวเองเอาไว้แน่นฉันจับช้างได้แล้วฉันจับช้างได้แล้วเจ้าหนูฉันจับได้แล้วเก่งจังเลยเก่งจังเลยรัดไว้แน่นๆนะเมื่อเจ้าช้างได้ตื่นมันได้ขยับตัวแต่ก็เคลื่อนไหวไปไหนไม่ได้เพราะว่าขาอีกข้างนึงนั้นขยับไม่ได้นี่ใครมารัดขาของฉันฮะเจ้าช้างได้เอ็ดอย่างโกรธแต่เจ้างูนั้นไม่ตอบอะไรเพราะว่าปากอ้าไม่ได้ต้องงับหางของตัวเองเอาไว้แน่นคืนอ้าปากเชือกของงูนั้นก็จะคลายออกจะมอยอ่ะพี่ฉันเนี่ยช้างนั้นขยับงวงกวาดฝุ่นที่พื้นและได้เป่าเข้าไปที่งูเจ้างูนั้นสะดุ้งโยงฝุ่นทรายนั้นได้เข้าหน้าอย่างจังได้คันจมูกอยากจะจามมากช้างเห็นว่าครั้งแรกไม่ได้ผลจึงได้เป่าฝุ่นเข้าไปที่งูเป็นครั้งที่สองคราวนี้เจ้างูได้ดิ้นพลาดเลยทีเดียวเพราะว่าฝุ่นนั้นเข้าตาเข้าอย่างจังฝุ่นเข้าตาฉันเธอพยายามจะไม่ขยับตัวแต่ก็ทนไม่ไหวแล้วเพราะว่าฝุ่นทำให้เธอนั้นคันไปหมดเธอได้อ้าปากหลับตาจามอย่างเต็มแรงอัดช้าทั้งเคืองตาทั้งคันแล้วช้างก็ได้เดินจากไปและกระทืบเท้าจนพื้นดินนั้นยุบเหมือนเดิมก่อนที่จะร้องเย้ยหยันออกมาว่าตัวเย็นเฉียบเชียวนะแกน่ะน่าขยะแขยงจริงๆเจ
จ้าหนูไม่ทันได้พูดอะไรได้แต่คิดในใจสงสารเจ้างูคงจะเจ็บพิลึกเลยแฮะจามแรงออกอย่างนั้นน่ะเจ้าหนูได้นั่งลงบนพื้นหญ้าและได้คิดแผนการของตัวเองเงียบๆช้างได้เดินกระทืบเท้าผ่านมาอีกเจ้าหนูได้โผล่หน้าออกมาจากรูที่อยู่ของตนดูว่าเจ้าช้างนั้นอยู่ที่ไหนพอค่ำแล้วช้างก็ได้ล้มตัวลงนอนแผ่หลาเท้าสบายและหลับไปหนูได้หายใจอย่างเต็มปอดหนวดนั้นได้ตั้งชันด้วยความตื่นเต้นเจ้าหนูได้รอจนช้างนั้นหลับสนิทแล้วค่อยๆคลานออกมาจากรูในตาสีน้ำตาลได้จับจ้องอยู่ที่งวงของช้างตัวของหนูนั้นเล็กเป็นสีเงาเทาๆเจ้าหนูนั้นค่อยๆย่องเข้าไปย่องเข้าไปเท้าของช้างนั้นใหญ่โตน่ากลัวมากหนูได้ย่องเข้าไปผ่านงาสีขาวและปลายแหลมเงาวับแล้วค่อยๆย่องเข้าไปที่ปลายงวงสีชมพูแล้วค่อยพุ่งตัวออกมาวืดเดียวขึ้นไปอยู่บนปลายของงวงช้างช้างได้ลืมตาตกใจในทันทีช้างได้มองมาที่งวงของตนและบอกว่าอะไรกันเนี่ยเจ้าพวกนี้จะไม่ให้ข้าได้สงบสุขบ้างเลยหรือยังไงป่าจุ๋มจิ๋มเนี่ยไม่ไหวเลยมีแต่ตัวกวนใจทั้งนั้นแพะขวิดกระดองเต่างูจามแล้วก็ยังจะเจอเจ้าหนูตัวเล็กนี่อีกเฮ้ยน่างุนงิดจริงๆแกได้อยู่ตรงปลายงวงนั่นใช่ไหมฉันเห็นจมูกกับหนวดของแกแต่ว่าแกก็ตัวเล็กจนมองแทบไม่เห็นนี่แกได้ยินฉันหรือเปล่าฮะเจ้าหนูน้อยได้ยินได้ยินแต่ฉันไม่ไปไหนหรอกจะอยู่ที่นี่แหละจนกว่าเธอจะสัญญาว่าจะไม่ไปอาละวาดที่ไหนอีกแล้วก็เดินค่อยๆเดินแบบเท้าเบาๆอ่ะไม่ทำอันตรายกับสัตว์อื่นๆนะฮะเชื่อเดี๋ยวฉันน่ะจะสลัดแกทิ้งเดี๋ยวนี้แหละช้างได้ตะโกนและได้สะบัดงวงไปมาขับใจเหมือนเปรเลยอ่ะสบายดีจังว้าวเหมือนบินในอากาศได้ด้วยขับใจสนุกจังเลยช้างนั้นยิ่งโกรธขึ้นมาอีกแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เขาได้สลัดแต่เจ้าหนูนั้นก็ไม่ตกลงไปเลยเจ้าช้างนั้นหิวมากอยากจะกินใบไม้อ่อนๆแต่ก็ไม่อาจจะใช้งวงดึงใบไม้บนยอดนั้นลงมากินได้จะดื่มน้ำก็ดื่มไม่ได้จะอาบน้ำก็อาบไม่ได้ช้างนั้นมีชีวิตอยู่ไม่ได้ถ้าเจ้าหนูเกาะติดอยู่ที่ปลายงวงแบบนี้ได้สัญญามาเช่สัญญาน่ะสัญญาว่าจะเดินดีๆแค่เนี้ยช้างก็จะลงจากงวงของเธอแล้วไม่ทำไมฉันจะต้องเชื่อแกด้วยงั้นช้างจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆโอเคเปล่าแล้วหนูก็ได้กัดที่ปลายงวงสีชมพูนั้นด้วยฟันซี่เล็กๆและแหลมคมของมันยอมแล้วยอมแล้วสัญญาจ้ะแม่หนูฉันยอมแล้วเจ้าช้างได้ร้องลั่นป่าเจ้าหนูได้ลงจากงวงช้างอย่างรวดเร็วแล้ววิ่งเข้ารูไปแล้วคอยดูว่าเจ้าช้างนั้นจะรักษาสัญญาหรือเปล่าวันต่อมาเจ้าช้างได้เดินผ่านมาหาอาหารกินในป่าจุ๋มจิ๋มอีกฝีเท้าของช้างนั้นเบาแผ่วเลยทีเดียวแล้วช้างก็ยังคอยดูเจ้าสัตว์เล็กๆทั้งหลายให้เข้าที่กำบังเสียก่อนจึงได้เดินเหยียบดินตรงนั้นเมื่อเห็นสัตว์หางยาวๆเขาก็จะระมัดระวังไม่เหยียบหางของใครเฮ้ยเธอดูสิเจ้าช้างน่ะมันไม่กระเทิบดินอีกแล้วนะเฮ้ยใครคนหนึ่งเนี่ยคงจะหยุดช้างเอาไว้ได้นั่นแหละสัตว์ทั้งหลายได้บอกต่อๆกันไปโอ้แล้วใครล่ะคงจะเป็นสัตว์ตัวใหญ่แล้วก็น่ากลัวมีอำนาจมากเลยสิแต่ไม่เพียงแต่เท่านั้นนะเขาคงฉลาดมากๆด้วยใช่นะสิฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละแต่เจ้าแพะได้พูดขึ้นว่าฉันคิดว่าหนูน่ะต้องเป็นคนจัดการเรื่องนี้แน่ๆเลยเจ้างูได้พูดเห็นด้วยใช่ฉันว่าต้องใช่แน่ๆเจ้าหนูน่ะเป็นคนที่จัดการและไม่ไกลจากที่นั่นนักเจ้าหนูตัวน้อยได้นั่งอยู่บนพื้นหญ้าที่ใต้ต้นไม้ยิ้มกับตัวเองด้วยความภาคภูมิใจ